นอกเหนือจากปัญหาภัยแล้งค่ะตอนนี้ในพื้นที่ของภาคเหนือตอนล่างของเรานั้นก็ประสบกับปัญหาพายุฤดูร้อนด้วยเช่นเดียวกันโดยทางด้านของทหารเพชรบูรณ์ได้เร่งซ่อมแซมบ้านเรือนที่ประสบกับปัญหาพายุฤดูร้อนมีความเสียหายนับหลายหลังคาเรือนเลยทีเดียวค่ะทางด้านของเจ้าหน้าที่ทหารจากกองพลทหารม้าที่1ได้เร่งระดมกำลังลงพื้นที่เข้าช่วยเหลือซ่อมแซมบ้านเรือนประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนหลังถูกลมพายุฤดูร้อนพัดถล่มบ้านเรือนในพื้นที่6อำเภอด้วยกันได้แก่อำเภอหล่มสักหล่มเก่าเมืองวิเชียรบุรีศรีเทพและบึงสามพันรวมความเสียหายนั้น1เทศบาล131หมู่บ้าน 2,442 ครัวเรือนได้รับความเสียหายเหตุเกิดเมื่อช่วงเย็นของวันที่23และ24เมษายนที่ผ่านมาได้เกิดลมกันโชกแรงสร้างความเสียหายให้กับโรงเรียนวัดบ้านเรือนรวมไปทั้งพื้นที่ทางการเกษตรค่ะโดยพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดอยู่ที่อำเภอหล่มสักมีบ้านเรือนได้รับความเสียหายกว่า 2,000 หลังการช่วยเหลือในวันนี้เป็นการช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องเป็นวันที่3ด้วยการนำกำลังทั้งเจ้าหน้าที่ทหารเจ้าหน้าที่จากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้ารื้อถอนซากความเสียหายรวมทั้งทางด้านของนายอำเภอหล่มสักนายชนกมากพันธ์ได้นำเหล่ากาชาดอำเภอหล่มสักออกมอบถุงยังชีพให้กับประชาชนในพื้นที่เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นซึ่งความเสียหายที่เกิดขึ้นนั้นถือได้ว่าหนักสุดในรอบ30 ปีค่ะ